นะคะเรามาจากอุตรดิตถ์นะคะอุตรดิตถ์เป็นไงบ้างคะอีเดนฟิชชิ่งปลาก็อาหารอร่อยครับค่ะปลาก็กินเรื่อยๆครับปลายี่สกเล็กนะเนาะเมื่อกี้ได้ถ่ายภาพขออนุญาตโพสได้ไหมคะได้ครับแล้วก็ปลากระโห้ไปตัวหนึ่งโอเคกระโห้ได้ด้วยครับโอ้สุดยอดเลยนะคะสุดแล้วยก็อดยี่สกหลายตัวอยู่ครับท่าทางจะกินอร่อยนะคะดูอาหารนะคะขอบคุณหลายๆขอบคุณมากๆนะคะขออนุญาตยูปลาจะมาอีกครับโอเคค่ะครับผมมาพักได้นะคะมาพักได้แคมปิ้งได้ ครับ เอาเต็นท์มาเลยนะ เดี๋ยว คะ ว่าเสาร์อาทิตย์หน้าหยุดอาจจะมาอีกค โอ้ รับ โหลองดูนะคะบรรยากาศดีมากตกตอนคืนเนี่ยนะครับ ลองดูนะคะลองดู ครับ ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะใครแนะนำอีเดนมาลืมถามในเพจครับ เอาเกิน โอเคนะคะที่นี่เป็นเวลคัมยินดีต้อนรับสู่บ่อตกปลาที่ใหญ่และสวยที่สุดของเมืองอุบลนะคะ ตอนแรกดูในรูปไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้ โอ้จริงหรือเปล่า คนโทรมาถามเองว่า โอ้ สวยไหมอะไรเงี้ย โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆรู้สึกดีใจ เพราะว่าอยากจะทำอะไรที่มันให้อุบลมีชื่อบ้าง ครับโอเคครับ ขอบคุณนะคะ ครับผม ค่ะ ทำใจไหมคะ โอเคนี่อีเดนฟิชชิ่งพาร์คนะคะเป็นไงบ้างคะ ก็มาครั้งแรกก็รู้สึกว่าดีครับ โอเค แล้วก็อยากจะเป็นเจ้าของที่นี่ด้วยซ้ำ ประทับใจ อ๋อประทับใจดีมากครับ เพราะว่าบรรยากาศดีนะครับทำให้รู้สึกว่าดีอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงปลื้มครับ โอ้ยขอบคุณ ผมบอกเลยว่าเดี๋ยวผมจะบอกให้เพื่อนๆผมมาที่นี่อีก โอ้ มากันเยอะๆนะ มา คะ กันเยอะ ค่ะ ใช่ ขอบคุณ ครับ หลาย ใช่ ๆ ครั ข บ อบคุณมากๆ มาจากไหนกันลืมถาม มาจากไหนกันคะ โอ้จังหวัดศรีสะเกษครับ ศรีสะเกษนะคะ คน ใคร ศรี พา สะ มา ใครพามา นี่เลยครับ โอ้ยนี่นะคะขอบคุณนะคะ ครับผม ใกล้ๆกันเองนะคะ ครับผม เป็น ดี ขา ครั ย บ ต้น ดีค ไม้ รับ นะคะต้นไม้เป็นถูกดี อยู่ร่วมกันฮักกัน ถูกดี ครับผม โอเค ครับบรรยากาศดี โอเค ขอบคุณหลาย ครับ ๆขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ มาใหม่นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะนะครับเป็นไงบ้างนะคะ อีเดนวันนี้ ครับผมก็บรรยากาศดีครับ แล้วก็อาหารอร่อยครับผม เหรอคะ แล้วก็ตกปลาสนุกดี โอ้ ใช่ ครั้งแรกเลย ได้กี่ตัวบอก ได้กี่ ต ตัว กได้3-4 ตัวครับมีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย โอ ครับ เค โอเคนะคะ ค ข รับ อบคุณ ผม หลายๆนะคะ เป็นไงคนสวย ค่ะก็ที่นี่ก็บริการดีมากเลยค่ะพนักงานทุกคนพูดจาดีมากบริการดีจริงๆอันนี้ประทับใจ ค่ะ บอก ข แม่ไปแล้วจะให้ติปน้องเขา อร่อยมากอาหารสั่งเพิ่มไปอีกแล้ว เหรอคะ บร ข ร อบ ยากาศ คุ ดี ณมาก บรรยากา ข ศ อบ ดี คุณมากนะคะ Okay, welcome to Eden Fishing Park นะคะ How do you feel here Good, very nice, comfortable. The food's tasty, and the people are very nice, and the view is gorgeous. Yeah, thank you. This is the first time or the second time for you here? Second time Second time. I come here many years ago Yeah. I come here 5 or 6 years ago That time and now is different now. no more people a little bit more people but Oh, still okay. plenty of space still good time Okay, thank you to enjoy here. Okay. This ain't a song for the broken hearted. No silent prayer for faith departed. And I ain't gonna be just a face in the crowd. You're gonna hear my voice when I shout it out loud. It's my life. It's now or never. I ain't gonna live forever. I just wanna live. I am alive. My heart is like the open highway. Frankie said I'm getting my way. I'm gonna live. I am alive. 'Cause it's my